กลับมาเจอกับตู่ซาวติสอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะตู่ก็จะมาทำ how to แต่งหน้าต้อนรับซัมเมอร์มากๆเลยนะคะเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนก็น่าจะบอกว่าไปหัวหินไปพัทยาไปเที่ยวกันแล้วเนาะก็คือเป็นช่วงปิดเทอมนะคะก็เลยคิดว่าเอาลุคไปเที่ยวทะเลมาแบ่งปันเพื่อนดีกว่านะคะก็ลุคนี้ง่ายมากไม่ยากเลยนะคะเป็นลุคที่ง่ายแต่หน้าเต็มมากก็ไปดูกันเลยนะคะว่าลุคนี้เนี่ยมันจะแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงอันดับแรกนะคะก็เราก็ต้องบำรุงก่อนนะเนาะปกติไม่ค่อยบำรุงหน้าในคลิปเลยแต่ว่าเพิ่งตื่นไงก็เลยแบบอัดคลิปตอนนี้แล้วก็ทาครีมตอนนี้มันซะเลยนะคะแล้วก็ลงเป็นพวกแบบว่าว่านหางจระเข้คือแบบตัวเป็นคนติดว่านหางจระเข้มากเพราะเป็นคนผิวแห้งมากต่อไปถ้าเราไปทะเลเราจะไม่ทาครีมกันแดดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องทาครีมกันแดดกันด้วยนะคะวันนี้ตู่ก็จะใช้ครีมกันแดดของมินิซันนะคะตลอดสีม่วงน่ารักกรุบกริบมากเขาส่งมาให้ตู่ทดลองใช้ไปแล้ว1 หลอดแล้วก็ตู่ก็ลองใช้แล้วตู่ก็รู้สึกโอเคนะคะตัวนี้มันก็จะมี SPF 50 PA บวกนะคะมีปกป้อง UVA UVB แล้วตัวเนี้ยเนื้อของเขามันจะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะคือตอนแรกที่ตู่ได้มาเนี่ยยอมรับว่ากลัวว่าแบบมันจะวอกไหมเพราะว่ามันเป็นครีมสีมันออกเนื้อแล้วตู่เคยเจอครีมกันแดดที่มันเป็นสีเนื้อแล้วพอทาไปอ่ะแล้วมันดูวอกมากอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะทาให้ดูมันจะไม่ได้ทำให้หน้าเราวอกแต่ว่าทำให้ผิวเรามันใสขึ้นนิดนึงแบบธรรมชาติมากนะคือถ้าเกิดใครที่เห็นผิวจริงๆเนี่ยข้างนี้มันจะดูแบบว่าผิวสว่างขึ้นดูแบบชมพูอะไรอย่างนี้แต่ว่าข้างเนี้ยมันก็จะแบบปกติอะแล้วก็ถ้าใครที่เคยทาครีมกันแดดแล้วมันเหนียวเหนอะหนาอะไรเงี้ยตัวนี้คือไม่เหนียวเลยนะพอทาไปแล้วแห้งแมตต์สนิทกับหน้าไปเลยมันก็จะช่วยทำให้แบบว่าเครื่องสำอางอะไรเงี้ยติดทนได้เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้ครีมกันแดดที่มันเนื้อเหนียวอะไรเงี้ยตัวรู้สึกว่าพอหน้าเรามันพอทาพวกรองพื้นอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยติดอ่ะเพราะฉะนั้นครีมกันแดดตัวชอบใช้อะไรที่มันเป็นแบบแห้งๆไปเลยอะไรเงี้ยถ้าถามว่าคนที่หน้าแห้งใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะนี่ตุกก็หน้าแห้งแล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่ากันน้ำด้วยอันนี้ตุกมีกล่องอยู่นะคะอันนี้กล่องใหม่ที่ตุกแกะมานะมีเลขที่จดแจ้งออยด้วยนะคะไม่ต้องห่วงแล้วก็พวกแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยตุกว่าเขาทำแพ็กเกจออกมาน่ารักดีดูไม่ไก่กาคือก็พยายามจะอ่านส่วนประกอบให้ทุกคนดูแต่ว่าอ่านไม่ออก เขาบอกว่าให้ทาผิวก่อนออกแดด15 นาทีแล้วก็คำเตือนควรทดสอบอาการแพ้ก่อนใช้ถ้าเกิดใครที่ไม่แน่ใจนะคะก็ทาตรงบริเวณหลังหูหรือว่าบริเวณที่มันจะแพ้ง่ายเนี่ยก็ลองก่อนถ้าเกิดแพ้ก็หยุดใช้แต่ว่าตู่ใช้แล้วก็ไม่แพ้นะราคา300 บาทนะคะราคาน่ารักแล้วก็หลอดเล็กเนี่ยแต่ว่ามันใช้ได้นานมากเลยนะโอเคหลังจากที่เราลงกันแดดเสร็จแล้วนะคะเราก็มาลงรองพื้นกันเถอะหลายๆคนไปดูคลิปเก่าๆของตู่นะคะแล้วก็ชอบเอามาด่ากันว่าทำไมพี่ตู่ทาหน้าลอยจังเลยคะคือไอ้ตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้แต่งหน้าเก่งมากคือแต่งหน้ามานานแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แต่งหน้าแบบเชี่ยวชาญอะไรเงี้ยใครส่งอะไรมาให้ก็เอามาใช้แล้วสรุปคือหน้าลอยค่ะไอ้เราก็ได้มาแบบเบอร์ 1เนี้ยบางทีเบอร์ 2ก็ยังขาวอยู่นี่ไอ้เราก็ยังดันทุลังใช้นะอยากให้ทุกคนเข้าใจหัวอกผิว2 สีนะคะคือแบบคนขาวๆเนี้ยก็สบายดิต่อไปก็ลงคอนซีลเลอร์กลบกันบ้างและตรงใต้ตานะคะโอเคคือแบบต่อให้เราไปเที่ยวทะเลอ่ะเราก็ต้องหน้าเต็มมากถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอนทัวร์ตู่ก็จะเริ่มคอนทัวร์เนื้อครีมสีน้ำตาลก่อนนะคะถามว่าทำไมเราต้องลงเนื้อครีมก่อนทั้งที่พอทาแป้งเสร็จก็ต้องลงคอนทัวร์อีกรอบมันช่วยให้ทุกอย่างมันดูแบบเข้มขึ้นอ่ะเข้าใจปะโอเคต่อไปก็มาลงตัวแป้งพับกันเลยนะคะแป้งพับก็เบอร์เข้มๆไปจัดไปช่วงนี้ตู่ชอบใช้แปรงในการทาแป้งพับมากกว่าเพราะว่าตู่รู้สึกว่ามันบางเบาดีโอเคลองคอนทัวร์อีกรอบแล้วกันแต่ว่าเป็นคอนทัวร์แบบปกติ
เขียนคิ้วนะคะด้วยสีเขียนคิ้วที่ค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึงเพราะว่าผมตูเข้มนะต่อไปก็เอาที่ปัดคิ้วมาปัดนะคะต่อไปนะคะใช้แปรงเนี่ยนะแตะคอนซีลเลอร์นิดนึงแล้วก็เอามาทาบริเวณหางคิ้วก่อนอื่นนะคะใช้อายแชโดว์ที่มันเป็นสีแบบว่าสีขาวๆอย่างเงี้ยลงไปก่อนทั่วเปลือกตาแล้วที่เราลงอายแชโดว์ต่อไปสีอะไรมันก็ทำให้สีดูชัดขึ้นนะคะต่อไปก็ลงสีน้ำตาลนะคะลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะต่อไปนะคะเราจะใช้สีแบบว่าออกส้มๆแดงๆนะคะต่อไปนะคะจะใช้ไฮไลท์สีแบบว่าสีทองอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบว่ากิตเตอร์นะคะเอามาทาตรงใต้คิ้วแล้วก็หัวตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ด้านในตานะคะแล้วก็ในการกรีดอายไลเนอร์ใต้ตาเนี่ยนะคะตู่จะกรีดตรงนี้ให้มันไม่ถึงกับชิดมากแล้วก็เราจะมาชิดข้างในตาบริเวณหัวตานะคะหลังจากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์นะคะกรีดย้ำอีกรอบหนึ่งให้มันแบบว่าติดทนนานมากขึ้นต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มด้วยสีที่มันแบบว่าเป็นสีแดงกำๆอ่ะไม่ใช่สีชมพูแล้วก็ไม่ได้สีส้มเหมือนนึกออกปะจะเป็นสีแดงแบบประมาณนี้ให้เหมือนหน้าเราแบบโดนบ่มแดดมาแล้วก็หน้าแดงๆนิดนึงแล้วเราก็จะมาลงไฮไลท์ย้ำตรงโหนกแก้มแล้วก็ทาลิปสติกนะคะด้วยสีนูดนะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสำหรับลุคไปเที่ยวทะเลนะคะก็จะเป็นลุคที่แบบว่าโกลแบบโกลหนักมากโกลชาตินี้เงาไปถึงชาติหน้านะคือมันโกลมากนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเพราะว่าที่ตู่อยากให้หน้ามาดูโกลเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราไปโดนแสงแดดอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปออกมามันจะสวยมากเพราะหน้าเรามันจะดูเงาสุดๆเลยค่ะทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตู่ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคืนนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ